แม่สาวนี่แหละอุปถากหลวงพ่อที่มาบวชที่นี่ค่ะดูแลตลอดเลยค่ะบ้านท่านอยู่นี่แล้วท่านขายจักสานอยู่ที่นี่เจ้าค่ะร้านนั้นเจ้าค่ะบ้านหลังนี้นะดูแลหลวงพ่ออย่างดีเลยเจ้าค่ะขึ้นเนินเจ้าค่ะค่ะ
อืม